หรือเสียงของนกเบลเบิร์ดสามเหนียงกำลังจะหายไป พอดีได้ไปอ่านหัวข้อเกี่ยวกับเสียงนกชนิดนี้มาว่าด้วยการเรียนรู้เสียงใหม่ของตัวเองเขียนโดยบ๊อบพลังเคแม้จะไม่ใช่นกที่พบได้ในประเทศไทยก็ตามแต่คิดว่าน่าสนใจดีเลยลองเอามาอภิปรายเพิ่มเติมก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักนกชนิดนี้ก่อนนกเบลเบิร์ดสามเหนียงหรือชื่อในภาษาอังกฤษและละตินคือ Three-wattle bellbird Procneus tricaranculus Verro J and Verro E 1853 เป็นนกในตระกูลคอติงกาคอทิงกิดีมีถิ่นที่อยู่ในป่าดิบเขาที่มีระดับความสูงอยู่ในช่วง 1,200 ถึง 2,300 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลในแถบอเมริกากลางอันได้แก่ทางตะวันออกของประเทศฮอนดูรัสตะวันออกเฉียงเหนือของนิคารากัวคอสตาริกาและปานามามีขนาดลำตัวยาว30เซนติเมตรในเพศผู้เพศเมียตัวเล็กลงมาหน่อยคือ25เซนติเมตรลำตัวท่อนล่างและปีกสีน้ำตาลแดงท่อนบนตั้งแต่อกขึ้นมาถึงหัวมีสีขาวกินผลไม้เป็นอาหารโดยเฉพาะผลของพืชในตระกูลอบเชยลอราซีเป็นนกอพยพตามระดับความสูงและอาจจะลงมาบริเวณตีนเขาเมื่ออยู่ในช่วงหน้าหนาวลักษณะเด่นของนกชนิดนี้คือมีเหนียงห้อยที่ริมจงอยปากล่างสองข้างและมีเหนียงตรงโคนจงอยปากบนอีกอันหนึ่งรวมเป็น3เหนียงอันเป็นที่มาของชื่อภาษาอังกฤษ three-wattled และละติน Tricarunculatus ไตรเท่ากับ3 Caruncula เศษชิ้นเนื้อสถานภาพของนกชนิดนี้ตาม IUCN Red List ล่าสุดคือเกือบอยู่ในข่ายใกล้การสูญพันธุ์ vulnerable มาถึงเรื่องของเสียงนกชนิดนี้แบ่งออกได้เป็น2ลักษณะโดยทั่วไปคือเสียงบ้องและเสียงวีหรือเสียงแบบเป่าขลุ่ยซึ่งเราจะมาพิจารณาที่เสียงขลุ่ยเป็นพิเศษจากหนังสือ The Singing Life of Birds ของ Don Krojma ได้ให้ข้อสังเกตไว้ว่าเสียงชนิดขลุ่ยของนกชนิดนี้ก่อนปีคศ1975มีย่านความถี่ปกติอยู่ที่ 5.5 กิโลเฮิรตซ์และลดลงในช่วงปี 1985 ถึง 1990 มาอยู่ที่ 4.5 กิโลเฮิรตซ์และยังลดลงอีกในช่วงปี 1995 เรื่อยมาอยู่ที่ช่วงความถี่ 3.5 ถึง 4.0 กิโลเฮิรตซ์โชคไม่ดีหน่อยว่ายังไม่พบเสียงในช่วงปี 1975 มาแชร์ในพื้นที่สาธารณะแต่มีเสียงที่บันทึกในช่วงปี 1988เสียงทั้งหมดที่หยิบยกมาถูกบันทึกในเขตพื้นที่ประเทศคอสตาริกาทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราสามารถตัดความแกว่งจากเสียงนกต่างภูมิภาคเช่นนกจากปานามาหรือนกจากนิคารากัวได้และสามารถบอกได้อย่างเต็มปากว่าเสียงนกเบลเบิร์ดสามเหนียงมันค่อยๆต่ำลงเรื่อยๆลงทุกปีแล้วสาเหตุอะไรกันล่ะที่ทำให้นกมีคลื่นเสียงที่เบาลง
ในบทวิจัยชิ้นนี้ The Learning Advantage Bird species that learn their song show a tighter adjustment of song to noisy environments than those that do not learn ได้ศึกษาว่านกที่เรียนรู้เสียงของตัวเองแสดงการปรับเสียงร้องให้สอดคล้องกับสภาวะแวดล้อมโดยรอบที่มีเสียงดังได้ดีกว่านกที่ไม่เรียนรู้การปรับเสียงหรือบทความของ Alf Ellman ในหัวข้อ Traffic Noise Damaging to Birds and a Nuisance to Recordists ที่ได้รวบรวมงานวิจัยต่างๆมากมายที่ว่าด้วยเสียงจากกิจกรรมของมนุษย์ได้ส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมบางอย่างของนกและรวมไปถึงสัตว์ชนิดอื่นอย่างสุนัขจิ้งจอกอาทิเช่น Negative Impact of Traffic Noise on Avian Reproductive Success 2011 โดย Walter Hafwerk Leonard J.M. Holleman Kate M. Lessels Hans Laberkohn หรืองานชิ้นนี้ Major roads have a negative impact on the tawny owl Strix alugo and the little owl Athene noctua populations 2012 โดย Clara C. Silva Rui Lorenzo Sergio Godinho Edgar Gomez Helena Sabino Marquez Dennis Medinas Vania Neff Camo Silva John E. Rabaka and Antonio Mira ตรงนี้มันแสดงถึงอะไร นั่นหมายถึงมีการเปลี่ยนแปลงในระบบนิเวศบริเวณที่นกชนิดนั้นๆอยู่อาศัย การมีเสียงรบกวนเพิ่มมากขึ้นจากกิจกรรมของมนุษย์ได้ส่งผลต่อคลื่นเสียงของนกในที่นี้คือการพัฒนาขยายพื้นที่อยู่หรือพื้นที่กิจกรรมของมนุษย์ในแถบอเมริกากลางส่งผลให้นกเบลเบิร์ด3เหนียงมีเสียงร้องที่ต่ำลงไปเรื่อยๆซึ่งตรงนี้สอดคล้องกับข้อมูลการพัฒนาเศรษฐกิจของคอสตาริกาที่มีการจัดตั้งองค์กรชื่อ La Corporación Costarricense de Desarrollo CODESA ในปีค.ศ. 1972 โดยมีจุดประสงค์เพื่อผลักดันให้ประเทศคอสตาริกากลายเป็นประเทศผู้ผลิตสินค้าส่งออกอันเป็นเฟสที่ 2 ที่ต่อเนื่องจากการพัฒนาเป็นประเทศที่มีกฎระเบียบทางเศรษฐกิจและนั่นทำให้ GDP ของคอสตาริกาเพิ่มขึ้นจาก 13.2 ไปเป็น 22% ในช่วงระหว่างปี 1960 ถึง 1979 และที่สำคัญคือผลผลิตสินค้าส่งออกเพิ่มขึ้นจาก 2.4 ขึ้นไปถึงราว 30%เสียงของนกเบลเบิร์ด3เหนียงจะต่ำลงไปได้อีกแค่ไหนหรือเสียงนั้นจะหยุดลงไปตลอดกาลมนุษย์เราจะเป็นผู้กำหนด